เรื่องจากเข็มกีฬาเรามาแล้ว ครับผม สิ้นสุดการรอคอยใช่ไหมได้ถ่ายแล้ว ได้ถ่ายแล้วฮะ เป็นไงบ้าง ก็จริงๆถ่ายมาได้สักพักหนึ่งแล้วครับ แล้วก็ล่าสุดเพิ่งถ่ายไปเมื่อวานที่ทุกคนเห็นก็น่าจะเป็นโมเมนต์ที่ทุกคนคิดถึง เพราะว่ามีพี่ๆนักแสดงหลากหลายท่านเลยที่ทุกคนเห็นในเฟรม ใหญ่ด้วย ยิ่งใหญ่ผู้ใหญ่ด้วยฮะก็รู้สึกว่าทุกคนแบบน่าจะคิดถึงกันเนาะเพราะว่าขึ้นเทรนด์ที่หนึ่งเลยครับผมใช่ก็เป็นบรรยากาศที่สนุกถ่ายทำไปก็สนุกไปครับ อย่างเราสองคนต้องเรียกกลับมายังไงพวกแบบเราต้องเรียก โอ้ย น้องเข็มต้องเรียกยังไงก่อนน้องเข็มต้องกลับมาทำยังไง ต้องเรียกกลับ หลั มาง ไหม จากที่น้องเข็มออกมาไหนกันน้อง อาจ เข็ม จะต้องเติมพ่อครูหรือเปล่า อ่า ทำไม ไม่ ไม่ รู้ รู้เติมมาพอมาอยู่ในกองต้องเรียกแบบว่าเป็นน้องเข็มลงมา ก็ต้องเรียกเขาพี่พีไม่ให้มันชินปากครับ เพราะว่าเอาตรงๆเลยไหมฮะ มีซีนหนึ่งที่ตอนหลังกลับไปเล่นอ่ะ แล้วเราติดพูดว่าพี่เก่ง พี่เก่ง อยู่อย่าง ไม่ชิน นั้ ปาน กเหรอ มันชินปาก พี่เก่ง คือเหมือนแบบ พี่ก็บอก เรายังไม่ชินแล้วด้วยความที่ตัวละครน้องเข็มเนี่ยพอเป็นภาคพิเศษนะครับเขาจะเปลี่ยนสรรพนามในการเรียกเพราะว่าพี่พีมอนุญาตให้เรียกว่าพี่พีมแล้ว ครับ จากเมื่อก่อนต้องเรียกพ่อครูมันมีความห่างเหินบางอย่างแต่ตอนเนี้ยต้องเรียกพี่พีมพอต้องกลับมาเรียกก็ไม่ชินก็เลยต้องเรียกให้ชินครับ ยังเรามีวิธียังไงบ้างต้องกลับไปดูภาพที่เราไปดูจนจบให้มันดูแบบซึมซับให้มันดูแบบ จริงๆเราสองคนแบบแทบจะ embody มันอยู่ในตัวอยู่แล้ว เพราะว่าเราเกิดมากับบทนี้จริงๆแล้วก็อยู่กับมันมาเป็นปีก่อนที่แบบเข็มจีราจะออนนะครับก็เลยเหมือนแบบว่าค่อนข้างที่จะทวนในหัวมากกว่า แล้วก็ ครับ แบบทวนในส่วนของบท แล้วก็ทำการบ้านแบบมีแอบไปเวิร์กช็อปกันเงียบๆบ้างไม่ได้ถ่ายลงอะไรเงี้ยครับ ครับ ก็พยายามที่จะให้กลับมาครับแต่สายตาสายเตออะไรเขาก็กลับมานะคนเนี้ย อ่ะยังไง เหมือนยิ่งส่งให้เราแบบ รีแคปรีแคปพ่อครูเป็นไงถ้าไม่ดีรีแคปเป็นพี่เก่งรีแคปพ่อครูว่าเข้าฉากแล้วรู้สึกว่าเนี่ยคือพ่อครูไม่ใช่พี่เก่งหรือว่าพี่เก่งทั้งฉาก ครับ ผมก็ไม่มั่นใจตัวเองเลยว่าผมเรียกกลับมาได้ไหม แล้วเก่งมีวิธียังไงบ้างอยากจะฟีรู้สึกว่า ครับผม มันอยู่ในสายเลือดเราอ่ะ จริงๆสำหรับตัวเก่งรู้สึกว่า ทั้งตัวพ่อครูแล้วก็ตัวพ่อครูในเวอร์ชั่นที่ทุกคนเห็น มันน่าจะเปลี่ยนไปค่อนข้างเยอะนะเพราะรู้สึกว่าการที่เราเจอไดนามิกหรือว่าเจออะไรสักอย่างหนึ่งในชีวิตอ่ะคนเรามันเปลี่ยนไปอยู่แล้ว อย่างเมื่อก่อนเก่งเป็นคนนิ่งๆ แต่พอเริ่มมาทำงานขึ้นกับพูดเยอะขึ้นอะไรแบบ ป เนี้ย ระสบการณ์มากขึ้นนะ ใช่ได้มาเจอน้องก็รู้สึกว่าตัวเองแบบพูดเยอะขึ้น เหมือนกับพ่อครูก็เหมือนกันเก่งว่าพ่อครูในเวอร์ชั่นเดิมที่ทุกคนเห็นอาจจะมีความแบบนิ่งสุขุมขึ้น แต่ในภาคนี้ทุกคนอาจจะเห็นอะไรที่มันเปลี่ยนแปลง มั มาน ก เพราะว่าเวอร์ชันนี้พ่อครูเขามีความรักเขามีแฟนเขาก็แบบมันก็ต้องมีการสายตา ไม่ แบบ รู้สิอาจทุกคนอาจจะต้องไปรอดู อ่ะ อ่า ไม่ต้องให้น้ำปิงรีแคปไปว่า อันนี้เป็นพ่อครูหรือเป็นพี่เก่งต้องมีไหมหรือว่าอันนี้คือแบบมันก็จะมีความคาบเกี่ยวบางอย่างครับที่มีความคล้ายกันของพี่เก่งกับตัวพ่อครูอยู่แล้ว แต่ว่าถ้าให้รีแคปคือมันไม่ค่อยเหมือนกันเท่าไหร่พ่อครูเขาจะมีองค์ของเขาบางอย่างที่แบบ มันจะอยู่ที่จังหวะการพูดสายตาแล้วก็แบบ ถ้าพูดถึงความบล็อกแบ็กเนี่ยพี่พีมเขาก็จะมีเลเวลของเขาแต่เก่งคลีก็จะมีเลเวลของเขา แล้วยังไงแตกต่างยังไง มีสไตล์ เพราะว่าเราอยู่ใกล้ชิดสิเราก็ต้องรู้ว่าแบบไหนคือแบบอ้าวนี่พ่อครูกับพี่อันนี้แบบไหนเป็นเก่งแบบเก่ง แบบไหน เก่งคลีเขาจะมีความถ้ายกตัวอย่างง่ายๆคือเหมือนน้องหมาคนละพันธุ์เก่งคลีเขาจะเป็นแบบโกลเด้นไอทิเบอร์อะไรเงี้ย แต่พ่อครูอาจจะเป็นลาบราดอร์หรือเป็นแบบว่า ลาบราดอร์ เป็นหมาพันธุ์อื่นที่แบบมีความขี้อ้อนแต่ดุกว่าอะไรเงี้ยแต่เก่งลีเขาจะมีความโกลเด้นเรทรีเวอร์เลยพ่อครูอาจจะเป็นบางแก้ว มันไม่เห็นคนเดียวจากหมู่บ้านอ่ะความบล็อกแบกอะไรอย่างเงี้ย ก็ลงให้เห็นอยู่แล้วลงบอย เห็นบ้างที่ตาอะไรเงี้ยตอนนี้อะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้แหละฮะ เก่งลองทำให้บล็อกแบ็กเป็นยังไงที่รู้สึกว่าเป็น ผมก็ไม่รู้เหมือนกันทุกคนบอกว่าผมบล็อกแบ็คผมก็เป็นเก่งฮลิตเหมือนกับทุกเวอร์ชันนะ หรือว่า ที่ทุกคนเรียก ว่าเวอร์ชันนี้พูดเยอะถ้าเทียบจากวันนั้น เก่งขึ้นแล้วนี่เทรนมาให้ตั้งแต่แรกแล้ว จากตอนแรกคือไม่พูดนิ่งขรึมเดี๋ยวนี้พูดเก่งยิ้มหวานใช่ครับ เมื่ บา อง ก่อน ที น้ำปีเป็นคนที่แบบว่าคนไทยเลย ใช่เดี๋ยวนี้คือเหมือนเทรนดีเกินจนตอนนี้โกลเด้นที่โกลเด้นของเราเขาแบบว่าเซียนแล้วไปต่างประเทศอะไรคือแบบเห็นอะไรอู้ตรงนั้นตรงนี้ อาชีพไกด์เลยนะ ใช่ครับ และในเรื่องเราต้องเรียกเขาว่า ครับเข็ม เรียกเข็มหรือว่าเรียกว่า เรียกเข็มครับผม ดูหน้าก่อน บอกไม่ได้เขาอาจจะมีชื่อเรียกอื่นหรือเปล่า ก็ต้องรอดูในสเปเชียลครับ ซึ่งดูเหมือนจะมีไหม ต้องรอติดตาม เรากลัวเขาทำไหม น้ำปิงวันนี้เรามาถึงวันนี้แล้ว2 ปี 6 เดือนเราต้องทำได้ พี่พีมันจะเรียกแบบว่า
อุ้ยพูดยากจัง ถ้าไม่ถามเลยเราถ่ายมาอย่างเงี้ยคิดว่ามันจะมีความอะไรที่บอกว่าเซอร์ไพรส์เราคนดูแบบว้าวว้าวอะไรใหม่ ว้าวว้าวอะไรใหม่ ๆโดยไม่ต้องระบุแค่รู้สึกว่า สร้างมันดูตื่นเต้น ก็อาจจะมีไปเขาเรียกว่า ไปเจอกับจักรวาลอื่นหรือเปล่า เอามีลิงก์เหรอ อาจจะมีลิงก์ไปจักรวาลอื่นหรือเปล่า เพราะว่าซีรีส์ในดูมันดิเราก็มีหลายจักรวาล อาจจะมีหลายยุคสมัย เพราะครูอาจจะแบบโผล่ไปช่วยคนอื่นที่อยู่ในแบบว่ายุคที่เป็นยุคเก่าหรือเปล่าว่าไปเจอ ไม่เจอพวกเธอเหรอ ไปเจอพี่เน็ตหรือเปล่า ไม่เจอพวกเธออย่างนี้เหรอหรือไง ๆ ไปเจอพี่ภพ ไปเจอพี่พบอย่างนี้เหรอ ไม่แต่ว่าความพิเศษของสเปเชียลน่าจะเป็นเรื่องของเลิฟไลน์ที่มากขึ้นมากกว่า ครับ แค่นั้นเป็นความธรรมดาแสนพิเศษที่แบบ ใช่ใช่ เรา ใช่ เฝ้าคอยอยากเห็นจากพ่อครูคือเขาไม่ค่อยพูดเขาไม่ค่อยทำอะไรที่มันแบบเป็นการแสดงออกทางความรักขนาดนั้นก็ อันนี้ก็อาจจะเห็นมากขึ้น ครับ แต่ยังเป็นพ่อครูอยู่ ยังเป็นพ่อครูอยู่ น้ำปิงเหมือนอยากพูดอะไรนะน้ำปิงเหมือนอยากพูดนะ ไอ้ แต่เป็นอะไรของน้องเก๋ เป็นอะไรดี ค ฮะ นทำเลิฟไลน์เยอะๆแล้วมันเท่าไหร่ เป็นบล็อกแบ็กของน้องเข็ม แล้วพ่อครูแล้วต้องเขียนเป็นอะไรเขาบอกว่าเราเป็นพันเลยนะครับเป็น ครับ เขาถ้าเปรียบเขาก็น่าจะเป็นกระต่าย ทำไมอ่ะ เป็นกระต่ายที่อยู่ในป่า ที่อยู่ในท่ามกลางธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ เป็นกระต่ายอารมณ์ดี ยิ้มมาทันทีครับ เออ จะให้ตอนเขาเรียกว่าอะไรก็เดี๋ยวก็ตอนออนก็น่าจะได้เห็นว่าจะเป็นเวอร์ชันไหนแต่ แส อ ด ยาก งว่าถ้าออนแล้วเราอยากพูดได้เลยพูดได้หมด ครับ น้ำปิงจะไปทำหน้าดูแบบแบ่งรับแบ่ง แต่ว่า สู้ น้องเข็มเขาโตขึ้นที่แน่ๆโตขึ้นแน่นอน อันนี้คือเป็นมาดามอุบลจริง ๆ เวอร์ชันนี้ไม่ได้แต่งตัวมอมอย่างเดียวเหมือนเมื่อก่อน ดูมีราศี มีราศีคืนอันนี้อาจจะมีชุดใหม่อะไรใหม่ ชุดดีชุดดี ใช่ ชุดดี เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยสไตลิสต์ตามหาเสื้อแค่มือสองเท่านั้นที่จะใส่ เสื้อยืดต้องเป็นเสื้อยืดที่มีแบบความครุขระของ ครับ ขุย อ่า เสื้อต้องมาจากปัทวิกรเท่านั้น ไม่สามารถแบบขึ้นห้างอะไรเอามาใส่คือ ครับ แต่ตอนนี้ อาจจะใส่แบรนด์ขึ้นหรือเปล่าอ่า แล้วเข็มเอาเงินมาจากไหนครับ อะไรนะครับ เอาเงินมาจากไหนครับ พ่อครูเลี้ยง เอ้า เราอยู่กับเศรษฐี ที่บ้านรวยที่บ้านรวยครับที่บ้านเขารวย แล้วชีวิตจริงเขารวยเหมือนที่บ้านในชีวิต ใครครับ เราก็เปย์บ้าง เปย์ไหมชีวิตจริง อะไรที่เปย์ ไม่เปย์เรามีแค่ยืมบัตรเขาเฉยแล้วเราก็คืน แล้วล่าสุดที่เราลง ครับ 2 ปี 6 เดือน ครับ มันคืออะไรยังไง มันเป็นยังไง ก็คือวันครบรอบที่เราได้มาเป็นพาร์ทเนอร์กันแหละครับ ก็เราก็จะเอ่อเขาเรียกว่า celebrate แหละในแบบนี้แบบในทุกๆเดือนอะไรแบบเนี้ยเพราะรู้สึกว่ามันเป็นการเตือนความทรงจำอย่างหนึ่งว่าแบบในแต่ละก้าวในแต่ละปีที่เราผ่านมาเนี่ยเราผ่านมาไม่ใช่แค่สองคนเราผ่านมากับพี่ๆแฟนคลับด้วยอะไรแบบเนี้ยเป็นอีกหนึ่งโมเมนต์ที่รู้สึกว่ามันน่ารักดีคือตั้งแต่ถ้าเราย้อนไปดูตั้งแต่แรกจนถึงตอนนี้เนี่ยเราโตกันมามากๆแล้วอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเป็นโมเมนต์ที่เห็นเมื่อไหร่ก็ดีใจแล้วก็น่ารัก แฮชแท็กไว้เท่าไหร่แต่ในคลิปนั่นคืออะไรยังไงมันดูแบบ ครับ พระอาทิตย์กำลังตกดินก็ลงทะเลมันคือยังไง มันดูองค์ประกอบได้หมด ไม่น่าใช่คลิปจริงนะฮะ อ้าวทำไม น่าจะเป็นข่าวลือ อ้าวทำไมอ่ะน้องปิงพูดบ้างลองให้ฝ่ายชายพูดอีกหนึ่งเราต้องพูดบ้างฝ่ายชายน้องปิงพูดบ้าง ก็นั่นแหละครับคือ ก็เป็นโมเมนต์น่ารักไม่รู้ว่าก็เราก็ดู TikTok กันมาบ้างอะไรเงี้ย ครับ ก็คงมีไอเดียกันแล้วก็แบบว่าอุ้ยถ่ายเก็บไว้แล้วก็แชร์ให้หลายๆคนได้ดูด้วยอะไรครับคือส่วนตัวเราอยากถ่ายเก็บไว้ในโมเมนต์นั้นด้วย เพราะว่าวิวที่ซานตาโมนิกาคือแบบสวยมาก สวยมาก แล้วก็เราเองก็รู้สึกว่ามันเป็นแบบเมจิกโมเมนต์สำหรับ ครับ เราสองคนนะคือตอนที่เขาถ่ายมาเราก็แบบอะไรอย่างเงี้ยมันเราก็ไม่รู้นะว่าเพราะว่าไอความเรียวนั้นหรือเปล่าที่มันแบบทำให้มันดูพิเศษทั้งๆที่มันก็เป็นเพลงเศร้าด้วยซ้ำแล้วมันก็ไม่ได้มีอะไรเหมือนวิวก็ไม่ต่างจากพัทยามากถ้าในรูปอะนะแต่ว่าคือ แต่ห ทุก น้า อย่าง เรา มัน ดูสดใสยิ่งกว่าวิวอีกนะ น้ำพิงชอบครับชอบทะเล ชอบทะเล อยู่กับทะเลแล้วมันจะแววตามันจะแบบ ครับ หรือว่าไม่ได้ชอบคนที่อยู่ในที่ทะเลด้วยกัน ชอบทะเล เราชอบเขามันหมายถึงว่าเราไปอยู่ด้วยกันอย่างเงี้ย
เขาก็น่ารักน่ารัก เขาคือเก่งไม่ใช่เขา เขานี่แหละเขานี่แหละเพราะว่า ถ้าสุดท้ายแล้วอยากจะขอบคุณในการที่เดินทางมาถึงวันนี้แล้วจะเดินทางกันต่อไปอีก ก็ให้พูดตรงนี้เลยเหรอ พี่อยากฝากเพราะว่าพี่ก็อยู่ตั้งแต่วันแรกที่เราคุยกัน อุ้ย เราโตมาด้วยกัน ใช่ไหม ใช่ ก็พูดอะไรดีอ่ะ ปิดหู น้ำปิ้งมองหน้าสิเวลาเขาพูดลูกมันจะได้รู้สึกแบบว่า ก็อยากจะบอกว่า น้ำปิ้งมองหน้าเขาด้วยลูกมันจะได้ดูแบบ อยากจะบอกว่าน้องเก่งมากน้องแบบน่ารักขึ้นทุกวันอะไรเนี่ยเป็นคนที่แบบดีขึ้นในทุกๆวัน รู้สึกว่าพักหลังมาผมชอบอย่างหนึ่งคือเขาเริ่มที่จะใส่ใจกับอะไรเล็กๆน้อยๆเหมือนกับเมื่อก่อนตอนที่ได้เริ่มรู้จักกันอะไรเนี่ยพอเราเริ่มทำงานมากขึ้นเริ่มไม่ได้มีเวลาให้กับตัวเอง เริ่มไม่ได้มีเวลาให้กับคนรอบข้างมากขึ้นอะไรแบบเนี้ยเราก็อาจจะขาดหายสิ่งนั้นไป แต่ตอนเนี้ยน้องกลับมาแล้วน้องแบบรู้สึกแฮปปี้กับสิ่งเล็กๆล่าสุดซื้อไอ้ที่มันเป็นหยดที่น้องทุกคนน่าจะเห็นอะไรแบบนี้แล้วน้องก็แบบนั่งดีใจอยู่แบบนั้น10 นาทีแบบอุ้ยดีมากเลยแล้วก็พูดอยู่แบบนั้นอ่ะทั้งวันจนขึ้นเครื่องมาก็เอามานั่งดูอะไรแบบเนี้ยก็เลยรู้สึกว่าอยากให้น้องเป็นเวอร์ชันนี้แบบต่อไปเรื่อยๆแบบอย่างน้อยมันก็ในทั้งตัวเขาก็แฮปปี้คนรอบข้างก็เห็นน้องแฮปปี้เขาก็จะแฮปปี้ตาม น้ำปิงก็ขอบคุณนะครับตลอด ขอบคุณนะครับตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาที่เป็นคนที่ดีเป็นคนที่น่ารักแล้วก็ที่สำคัญเลยคือเราเมนเทนเรื่องของแบบความสัมพันธ์ที่การเป็นพาร์ทเนอร์กันอย่างดีมากกว่า เพราะว่ามันไม่ใช่แค่แบบเมื่อก่อนแรกๆมันมีช่วงที่แบบดูแลกันดีแล้วก็ทิ้งความรู้สึกพอรู้สึกสนิทกันเกินไปอะไรเงี้ยเราไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นก็เลยแบบ ในวันที่มันมีวันครบรอบวนมาเราก็พยายามทำให้มันเป็นโมเมนต์ที่แบบสดใหม่เสมออะไรที่เราต่างคนต่างชอบเราก็พยายามใส่ใจให้มันแบบให้มันยังเติมกำลังใจกันไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับมันมีเบื่อกันมันมีทะเลาะกันมันมีอะไรกันอยู่แล้วแต่ว่าที่สำคัญเลยคือเรายังต่อสู้ในสิ่งนี้แล้วก็ยังอยากก้าวไปข้างหน้าด้วยกันอยากโตไปด้วยกันครับ สุดท้ายแล้วขอบคุณ2 ปี 6 เดือนเนี่ยที่เขาอยู่กับเรามาจนวันนี้เขาจะไปกับเราจะขึ้นเรือนกับเราแล้ว ครับผมก็ ขอบคุณครับ ขอบคุณพี่ๆโอทุกคนนะครับผมก็ดีใจที่เดินทางมาในเส้นทางเดียวกันนะครับ ก็หวังว่าทุกคนจะแฮปปี้แล้วก็มีผลงานให้ทุกคนให้พี่ๆทุกคนได้ติดตามกันเรื่อยๆเลยนะครับขอบคุณทุกคนมากๆที่ซัพพอร์ตไม่ว่าจะโปรเจกต์ไหนไม่ว่าจะสิ่งใดขอบคุณที่มอบความรักให้กับพวกเรา ใช่ขอบคุณพี่โอแล้วก็ขอบคุณพี่สื่อทุกคนด้วย ครับ ที่ให้สัมภาษณ์พวกเราแล้วก็ให้พวกเราได้แบบโลดเล่นอยู่บนสื่อออนไลน์ให้เรายังมีคนคอยดูอยู่นะครับขอบคุณด้วยครับ ขอบคุณครับ